เบสทิตินันขยี้ใจเพลงใหม่รู้สึกให้น้อยลงศิลปินหนุ่มหน้าคมมาดนิ่งเบสทิตินันอ้นปานดีกรีแชมป์เดอะไวท์ไทยแลนด์ซีซั่น4ปล่อยซิงเกิลใหม่รู้สึกให้น้อยลงในสังกัด Yes I Am ได้นักร้องนักแต่งเพลงเติร์ดทิลลี่เบิร์ดมาเขียนเนื้อให้บวกกับน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งเบสทิตินันเป็นศิลปินที่มีความสามารถสื่อสารกลั่นกรองเนื้อหาความหมายของบทเพลงและถ่ายทอดทุกถ้อยคำออกมาได้อย่างลึกซึ้งกินใจทำให้ผู้ฟังเข้าถึงแก่นแท้ของอารมณ์เพลงดำดิ่งไปกับเสียงร้องที่นุ่มละมุนและบาดลึกเข้าไปในใจเบสเผยว่าสำหรับซิงเกิลรู้สึกให้น้อยลงเขียนขึ้นมาจากเนื้อหาและปลายปากกาของเติร์ดทิลลี่เบิร์ดครับที่ได้เล่าถึงความรู้สึกทรมานใจการพยายามที่จะลืมจะลบเรื่องราวความรักที่ผ่านมาแล้วเนิ่นนานแต่เวลากลับไม่ช่วยอะไรและยิ่งพยายามจะลืมมากเท่าไหร่เรื่องราวในใจก็กลับยิ่งชัดเจนไม่อยากรู้สึกกับเธอแบบนี้ต่อไปแล้วในส่วนของดนตรีได้พี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มมาเป็น Executive Producer ให้ในทุกขั้นตอนทำให้ได้เพลงป๊อปเท่ๆอารมณ์ครึ้มๆผมตั้งใจทำสุดความสามารถเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดครับติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงรู้สึกให้น้อยลงได้แล้ววันนี้ทางและทุกมิวสิกสตรีมมิ่ง สุดฟิน JB Hot Horn แตกกับคอนเสิร์ตเดี่ยวแรกในไทยสุดฟิน JB ศิลปินเกาหลีใต้สู่ศิลปินเดี่ยวเต็มตัวกับคอนเสิร์ตเดี่ยวแรกในไทยแฟนคลับทั้งชาวไทยและต่างประเทศให้กำลังใจแน่นทั้ง3รอบปิดฉากไปอย่างยิ่งใหญ่กับเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในประเทศไทยของ JB ศิลปินชาวเกาหลีใต้ชื่อดังลีดเดอร์คนชิปของก็อต7ที่เพิ่งก้าวข้ามความสามารถของตัวเองไปอีกขั้นสู่การเป็นศิลปินเดี่ยวเต็มตัวกับงาน2022 World Tour JB Tape Press Pause in Bangkok ซึ่งถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 14-16 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาณ Impact Exhibition Hall 5-6 เมืองทองธานีซึ่งได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากเหล่าแฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเพราะบัตรทั้ง3รอบการแสดงถูกจับจองเต็มทุกที่นั่งหลังจากที่เปิดขายซึ่งงานนี้ก็เหมือนเป็นการตอกย้ำความคิดถึงของแฟนชาวไทยที่มีต่อ JB เพราะห่างหายจากการมีเพื่อนรักบนแผ่นดินไทยมานานเกือบ3ปีซึ่งงานนี้บริษัทออแกไนซ์ชื่อดังอย่าง BEA กรุงเทพ Exhibition บริษัทในเครือ Workpoint Group ร่วมกับ YJPARTNERS YJ Partners และ PROUD 2 Crowd 2ได้จัดงานภายใต้คอนเซปต์อย่างเทปPress Pauseที่หนุ่ม JB ได้ไอเดียมาจากการคิดถึงการย้อนกลับไปฟังคลาสสิกเทปซึ่งการPress Pauseก็เป็นเหมือนการกดปุ่มPauseเพื่อให้หนุ่ม JB ได้มีเวลาพักกลับไปสร้างสรรค์งานดีๆกลับมาฝากแฟนคลับซึ่งที่เลือกใช้คำนี้เพราะมันจะไม่ใช่การสต็อปหรือการหยุดพัฒนาอย่างแน่นอนงานนี้ทีมงานจัดหนักจัดเต็มทั้งแสงสีเสียงแน่นทั้งเพลงเพราะที่ JB ตั้งใจฝึกซ้อมเตรียมเพอร์ฟอร์แมนซ์เด็ดๆพร้อมภาพลักษณ์ใหม่ๆมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะการแสดงสดทั้ง3รอบการแสดงได้แก่วันศุกร์ที่วันที่14ตุลาคม2565รอบเวลา19นาฬิกาวันเสาร์ที่วันที่15ตุลาคม2565รอบเวลา18นาฬิกาและวันอาทิตย์ที่วันที่16ตุลาคม2565รอบเวลา17นาฬิกาก
ก็ได้เปิดเวทีด้วยโชว์จากศิลปินน้องใหม่ JONGSAN คิมจงฮันศิลปินแนว R&B ที่มีเสียงร้องคุณภาพเปิดเวทีด้วยเพลง Sandbag ซึ่งแฟนๆก็ให้การต้อนรับจงฮันอย่างอบอุ่นส่งเสียงกรี๊ดให้น้องอย่างท่วมท้นพร้อมทักทายว่าสวัสดีครับผมจงฮันครับดีใจที่ได้เจอทุกคนขอบคุณโอกาสที่ได้มาโชว์เปิดให้กับพี่ JB ในวันนี้ก่อนจัดเต็มมอบเสียงเพลงเพราะสุดโรแมนติกอีก4เพลงทั้ง Rainy Dayเซลเดย์นายปูมเวทีพิเศษเพลงภาษาไทยอย่างเพลงฮิต please ของอะตอมชนกันและปิดท้ายโชว์ด้วยน้อนก่อนจะส่งต่อเวทีให้กับ JB เจ้าภาพของงานโดยไม่ให้แฟนๆได้พักกันเลยหนุ่มสุดชิคเลือกเปิดเวทีด้วยความเซ็กซี่และแข็งแรงกับ3บทเพลงจังหวะดีๆที่ทรงพลังกับเพลง Switch It Upไรท์และ MPM เป็นการอุ่นเครื่องให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันตั้งแต่เริ่มต้นก่อนจะแวะทักทายแฟนๆสวัสดีครับผมอิมแจบอมเป็นภาษาไทยด้วยลูกสูตรสีเทาสุดกระแทกใจโดยหนุ่ม JB ได้กล่าวต้อนรับทุกคนว่าวันแรกที่ถึงประเทศไทยเห็นแฟนไทยมารอรับที่สนามบินกันเยอะมากๆรู้สึกตกใจมากที่มีคนรักและรอคอยเยอะขนาดนี้ขอบคุณและขอโทษที่อาจจะไม่ได้ไปทักทายทุกคนที่สนามบินอย่างทั้งถึงและถึงแม้รอบนี้ผมจะมาคนเดียวไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ไม่ต้องห่วงผมจะตั้งใจทำโชว์วันนี้ออกมาให้ดีที่สุดเลยนะครับโดยได้เกริ่นบอกแฟนๆที่อยู่ข้างหลังทุกที่นั่งว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมจะไปหาทุกคนแน่นอนก่อนส่งเข้าเพลงต่อไปอย่างInto You เพลงช้าๆที่โชว์ความแพรวๆและความเซ็กซี่ของหนุ่ม JB กันอย่างต่อเนื่องและเบรกด้วยเพลงช้าสุดหวาน Dive Into You เพลงประกอบซีรีส์ Crazy Love สุดไพเราะต่อด้วยเพลงจังหวะโยกๆอย่างเขาOn Me และ Sunrise ก่อนจะเบรกความฮอตด้วย VTRเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง Go Up ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนให้แฟนๆได้ดูเป็นที่แรกกลางคอนเสิร์ตก่อนที่ JB จะไปเปลี่ยนเป็นลุคเสื้อยืดขาวคลุมด้วยเสื้อยีนสบายๆเริ่มด้วยเพลง BTW และเฟมที่โชว์เสน่ห์เล่นหูเล่นตาเรียกเสียงกรี๊ดได้แบบถล่มทลายก่อนส่งต่อให้กับสเปเชียลสเตจที่ตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนชาวไทยโดยเฉพาะซึ่งได้เลือกบทเพลงฮิตอย่างซูลูบาก้าตาปาเฮของ THEMOONW AYAWAYSBEWITHME กับความหมายสุดโรแมนติกที่ตั้งใจเลือกมาบอกทุกคนว่าฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไปคิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจผู้ใดหมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยนเรียกเสียงกรี๊ดฮอนแทบแตกตามด้วยอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์แบบไม่ให้แฟนคลับได้พักเพราะ JB ได้ขึ้นรถเลื่อนไปทักทายแฟนทั่วทั้งฮอนอย่างใกล้ชิดพร้อมร้องเพลงฮัตและฟาเดอเวซีนี้ชนะใจแฟนคลับไปเต็มๆเพราะแม้จะอยู่ไกลแค่ไหนก็คุ้มค่าทุกที่นั่งแน่นอนก่อนกลับขึ้นเวทีด้วยเสตเต็ดเพลง Rainy โดยมาพร้อมขาตั้งมายืนร้องนิ่งๆแต่เอาใจแฟนคลับแบบอยู่หมัดเพราะไม่ว่าเพื่อนรักจะเคลื่อนไหวร่างกายในท่อนไหนแฟนไทยตายเรียก